สวัสดีครับหลายๆท่านที่ซื้อ Aruba มานะครับก็จำเป็นจะต้องรีเซ็ตเป็น Factory Reset หรือบางทีซื้อเป็นมือสองมาหรือจำเป็นจะต้องคืนค่าโรงงานนะครับผมลองหาในอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ค่อยมีนะจะมีเว็บฝรั่งที่อธิบายเอาไว้แต่ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับถือเป็นคนไทยที่ทำออกมาเป็นคลิปแรกก็แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการรีเซ็ต Aruba จริงๆใช้กับ Aruba ได้หลายรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้เป็น Aruba AP 535นะครับเนี่ยครับก็มีวิธีรีเซ็ตคล้ายๆกันปกติรุ่นนี้จะเป็น PoE นะครับจะสามารถเสียบไฟได้ตรงนี้ช่องรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ตัวคอนโซลไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจำเป็นต้องเสียบคอนโซลก็จะเห็นในส่วนของการวิ่งของตัวข้อความอะไรพวกนี้ระหว่างรีเซ็ตนะครับมี USB นะตัวนี้ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในการเปิดนะครับผมจะเสียบสายแลนตัวนี้เป็นสาย Cat 5e นะครับจริงๆควรจะเป็น Cat 6นะแต่ว่า Cat 5e ก็ได้นะครับสำหรับการทดสอบการอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ตัวนี้เป็น PoE adapter นะครับซึ่ง output ก็จะเป็น56โวลต์ 0.535 แอมป์นะครับเสียบไฟเรียบร้อยแล้วผมมีไฟสถานะบอกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเสียบสาย LAN in ไปยังเราเตอร์นะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มีไฟ PoE ไปหา Aruba นะครับสำหรับการรีเซ็ตให้คุณเสียบเป็นคลิปเท่านั้นนะครับเพราะว่าค่อนข้างลึกนะให้คุณเสียบตัวคลิปเข้าไปในช่องนี้เพื่อรีเซ็ตนะครับผมจะเสียบเอาไว้อย่างนี้นะแล้วก็หงายขึ้นให้คุณดูนะครับแล้วตัวนี้เป็นไฟอยู่บริเวณนี้คุณต้องดูไฟกระพริบนะขออนุญาตจัดท่านิดนึงนะครับให้จ่อนะครับจ่อไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเสียบนะโอเครอกดถ้ากดถูกต้องมันจะเป็นเสียงดังแก๊ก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 นะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่าโอเคนะครับให้คุณกดแก๊กค้างไว้นะห้ามปล่อยนะครับแล้วก็เสียบสายไฟเหมือนเปิดเขานั่นเองนะครับแก๊กแล้วก็เปิดไฟลองสังเกตไฟตรงนี้โอเคไฟตรงนี้ก็กระพริบขึ้นมาแล้วนะครับดูไฟนะเขาจะดับไปก่อนแล้วกระพริบรอกระพริบปุ๊บโอเคเนี่ยครับพอแฟลชเรียบร้อยแล้วก็ถือว่ารีเซ็ตแล้วครับเท่านี้เองปล่อยให้เขาบูตไปจนจบนะครับแล้วจะมี Wi-Fi ชื่อเป็น Set Me Up นะครับแล้วก็ตามด้วย MAC address 6ตัวท้ายแถวๆนี้ขึ้นมาให้คุณเห็นคุณสามารถเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ค้นหา Wi-Fi ตัวนั้นได้เลยเชื่อมต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวรหัสผ่านนะครับแล้วค่อยไปตั้งค่าเข้ารหัสผ่านว่าแอดมินแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดอีกทีหนึ่งซึ่งพาสเวิร์ดจะเป็น serial number ตัวนี้ case sensitive เป็นตัวใหญ่ตามนี่เลยนะครับแล้วก็จะสามารถเข้าเว็บตั้งค่าได้นะครับให้คุณรอไปจนกว่าไฟทางฝั่งขวาจะขึ้นนะครับไฟฝั่งซ้ายเป็นไฟ power ส่วนไฟฝั่งขวาเป็นไฟ Wi-Fi ตอนนี้ตัว AP ปล่อย Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ตัว AP ไฟทั้ง2ดวงติดแล้วนะครับก็เข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะให้คุณคลิกที่รูป Wi-Fi ที่เป็นรูปใบพัดนะครับคุณจะเห็นตัว AP ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาใหม่ก็คือ Set Me Up แล้วก็ตามด้วย MAC address 6 หลักสุดท้ายนี่นะครับให้คุณเชื่อมต่อเลยนะครับเมื่อคุณกดเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ชื่อ Set Me Up ไปแล้วบางครั้งตัวเบราว์เซอร์ของคุณก็จะพามาหน้านี้นะครับจะกลายเป็นชื่อตัวนี้นะอัตโนมัติเลยให้กด Advanced นะครับเพื่อที่จะเข้าเว็บปกติแล้วตัวเบราว์เซอร์จะเป็นคนล็อกเอาไว้นะครับ Proceed ต่อไปโอเคมาแล้วนะครับบางคนถ้าไม่ขึ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องหาเบอร์ IP นะแต่ปกติแล้วไม่จำเป็นนะครับเขาจะออโต้รีเดเรกแลนดิ้งมาที่ตัว
เว็บแอดมินหรือเว็บคอนโซลของตัว Aruba ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเขาจะเขียนว่า Welcome to Instant ตัวนี้นะครับ Default User เป็น Admin ADMIN นะครับส่วนตัว Password นะครับก็คือ Serial Number เป็นตัวใหญ่นะครับ CNKT Enter โอเคเนี่ยครับเขาจะบังคับให้เปลี่ยน Password นะครับใส่พาสเวิร์ดอะไรไปก็ได้แต่จดไปด้วยนะครับโอเคหลังจากนั้นล็อกอินอีกรอบ Enter มาแล้วครับเราสามารถที่จะเข้ามาเว็บตั้งค่าของ Aruba AP535 ตัวนี้ได้แล้วเซตประเทศครับโอเครอสักครู่ฟรี90 day cloud management นะครับสามารถกด activate ได้โอเคนะครับเข้ามาแล้ววันนี้ก็ปิดไปเท่านี้เองครับคุณก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าอื่นๆได้นะครับโดยเฉพาะเรื่อง Wi-Fi เรื่อง Wireless นะครับคุณสามารถสร้าง Wireless ชื่อของคุณได้นะครับเช่นผมใส่เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ next network assign เอาเป็น default ไปก่อนนะครับ next แล้วก็ security โอเคง่ายๆผมใส่เป็น Wi-Fi testing นะครับแนะนำว่าเป็นตัวอักษรอย่างเดียวจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้มีเว้นวรรคก็ได้โอเคถัดไปครับ access rule ยังครับ finish ก่อนเลยไฟกระพริบนิดหน่อยคุณก็จะได้ Wi-Fi ชื่อใหม่มานะครับรอเขาปรับนิดหน่อยครับอาจจะมีการรีบูตบางส่วนใหม่นะครับโอเคตัว Set Me Up ตัว The Sunลองดูใน Wi-Fi list ครับว่าเจอ The Sun หรือเปล่านะครับเจอแล้ว The Sun Connect นะครับโอเคผมเคยใช้ชื่อนี้พาสเวิร์ดนี้แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องใส่รหัสผ่านนะแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยคุณก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับเขาจะบังคับให้ล็อกอินใหม่นะครับก็ใส่ ADMIN password โอเคเข้ามาได้แล้วนะครับลองมาดู config network เห็นไหมครับตัว Set Me Up หายไปแล้วนะครับจะเป็น Wi-Fi ตัวเดียวที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมีเครื่องคอมเชื่อมต่ออยู่1เครื่องนะครับหลังจากนั้นก็ให้เข้ามาที่ตัว Access Point มาสังเกตการนิดนึงครับตอนนี้ IP ของเครื่องนะครับรับจากเราเตอร์ตัวหลักมาเป็น IP ชุดนี้นะครับเป็น IP ของ WAN ประมาณนั้นแล้วก็สิ่งที่อย่าลืมก็คือคุณจะต้องมาตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณชอบเลยถ้ามีหลายตัวก็รันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆ NDP ใส่เป็น IP ของ AD ก็ได้หรือใส่เป็น IP ของภายนอกก็ได้นะครับส่วน Time Zone ก็เลือกเป็น Bangkok นี่ครับ UTC+7 นี่นะครับโอเคอื่นๆจำเป็นไหมถ้าจำเป็นก็ตั้งค่าครับแต่ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็ข้ามไปได้เลยนะครับผมเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะส่วนอื่นๆมี Uplink เนี่ยครับเยอะแยะเลยการตั้งค่าเพียบเลยจริงๆเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของ Monitoring นะครับหลายๆอย่างเลยเรื่องของ Proxy นะครับเรื่องของ Time Based Service เยอะมากแล้วก็อื่นๆ Security ครับลองศึกษาดูมันเยอะจริงๆนะครับผมยังศึกษาไม่หมด
เดี๋ยวผมขอศึกษาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มกรณีที่เป็นการคอนฟิกแบบสมบูรณ์นะครับก็คลิปนี้มาเพียงแค่ให้เริ่มต้นใช้งานได้เข้าเว็บตั้งค่าได้แล้วก็ตั้งค่าเบื้องต้นให้เข้าใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ